วันนี้ที่พลาดไปยังหนึ่งแล้วไปทะเลไม่ไหวแล้วนี่ประมาณ11 โมงแล้วอากาศที่ดีมากค่ะเมื่อก่อนอาหารเยอะจะว่าโอเคน่ะให้เราที่นี่เห็นยังมันหนาวที่นี่มันสวยคนเดี๋ยวมีน้ำนิดๆค่ะเป็นวันที่พลาดยางไปชมนี่มันอะไรต้นมะขามกับนี่อยู่นี่ต้นมะขามต้นมะขามหมกม่วงต้นคุ้งมะขามนกยุ่งต้นมายังอีกว่ากล้วยแบบนี้เป็นต้นมะขามอยู่ข้างหน้านี่แล้วจะเอาให้เบิ่งต้นมะขามเคยเห็นมะคุ้งมะขามมาแล้วโอ๊ยพอดีหลายคือทอดบ้านนี่ต้นมะขามหันต้นมะขามต้นมะขามเห็นไหมนี่ค่ะเป็นต้นมะขามหมกม่วงนี่ค่ะมันสับปะหลังมันสับปะหลังนี่คือบ้านเท่าไหร่อันนี้มะคุ้งไปมาหาเจ้ามะคุ้งที่ข้างหน้ารวยหลายให้มะคุ้งยากไหนใจมันเป็นลึกมาแห้งมากบางนี้นี่มาคุ้งให้พร้อมนี่ได้กินนานเท่ามานี่ลูกค้านี่คนไทยนี่ค่ะนี่ขายคนเดียวคนไทยไม่หนูคนเดียวมาทำอย่างนี้ค่ะดอกใหม่ค่ะมาแล้วเลยดอกข้าวมันมาเยอะเลยเห็นไหมหมูอันนี้ดอกรู้ไหมนี่ดอกใหม่โอ้โหดอกเอียงดอกกระดาษบอกอันนี้มันไม่คือพักคือพักปลอดสารพิษนั่นแหละนี่มันมีหรอถ้าสื่อสมัยแรกนั่นนี่หรอเขาปลูกเขาว่าฉีดยาตามมาค่ะนี่มาพุ่งร้ายเขาที่นี่ร้ายมากๆให้มาพุ่งสุดยอดอยากกินมาแรกเป็นจำเป็นดอกที่มาพุ่งเลยทำมาแห้งนี่มาพุ่งโตอันนี้มันเป็นดาใครๆคนที่เขาเครื่องดอกเครื่องยื่นคนกินแล้วได้มาเล่นน้ำทะเลเดี๋ยวไม่ยอมมาทีคุณแม่กดหนูทำได้หรือนี่เลยชีวิตของพ่อคุณได้มาแล้วเคยหวานน้ำไม่ถึงนี่เห็นแบบทะเลคุณแม่ลูกกลัวพี่เลี้ยง6 โมงแรกแล้วไปซื้อหน้าได้ไหมซื้อหน้าไปเด็ดเขาคือผ่านที่ลูกพี่เราไม่อยากหรอกไม่อยากทอดมาทอดเพราะนั้นมันมีซื้อผมมีเดี๋ยวเขาจะใส่เขาใส่เดี๋ยวว่ามัดเสียขอให้มามัดกินไปทั้งทางเลยมันทะเลสวยๆมันทะเลขึ้นว่าใครแห้งอะไรทะเลขึ้นนี่เด้อของเมืองเมืองนี่เป็นของนักท่องเที่ยวนี่ค่ะของนักท่องเที่ยวเด้อของเข้าถึงก่อนคนเดียวหนีจากไปไหนนี่จากนักท่องเที่ยวค่ะไปขึ้นไปเรียกนักข่าวมาที่สุดเฮ็ดอันเดียวนี่ค่ะทางมีพุ่มบานเท่าเด้อ
ยายเพื่อตาให้เสียงมีไล่ขโมยเจ็บกินไทยที่นี่เขาว่าแพงนี่แหละของมาคอยมันพักเสียเพื่อมันนี่ยำแรงเอาน้ำมันพุ่งได้เลยนะเพราะนั้นมันหนาขึ้นนี่พักเสียโอ้ยหามเลยโอ้ยเสียดายเลยผมจะขอขั้นเห็นมันหักเนาะนี่คุณว่าแล้วนี่หมาเสียร้ายหักร้ายเนี่ยคุณนี่แหละเขาเย็บเป็นโหลดนี่เอ้ยพัฒนาเลยยากเย็บอ่อนเลยนี่นี่เขาผู้พ่านกินเลือดเขาเย็บเป็นโหลดนี่แหละของมากเลยอาศัยถ้ามีอันนี้ยินโอ้ยเรามาพุ่งเสียค่ะสอนค่ะมีหมาแค่มันมาแรกถึงจะเอานั่นเอานึกจะมาคู่เอาไอ้ซุปเห็ดหนึ่งแรกด้วยงานไม่ใช่งานหนึ่งเขาของข่อยพอข่อยมันไม่หัวเอาน้ำใส่ทำนี่แล้วอย่าเอาใส่หลายอันนี้คือนี่แนวนี่แหละค่ะหนึ่งประมาณ10 นาทีน่ะมันก็สุกแล้วค่ะหนึ่งเขาเหนียวกันเท่านี่แหละยึดฟ้าไว้เดี๋ยวมาเพิ่มกันค่ะซุปเริ่มมันนี่ค่อยได้เลยมันนี่10 นาทีนี่แหละค่ะใช่ไม่เอาพวกเขามานั่นนะไม่ใช่ยานเอาเหรอซุปแล้ว10 นาทีค่ะแค่มาเอาใส่หลายเนี่ยเอาใส่ทำหนึ่งกับพ่อนี่เห็นไหมมาแรกเอาที่ซุปนี่มาแรกเป็นซุปเห็ดนี่เอาไปอยากใส่ความอันนี้ยำค่ะยำเห็ดแบบนั้นค่ะโอเคเห็ดกับข้าวต่ออีกอันต้มยำเห็ดดีมาแล้วมานี่ใส่เวลาแล้วก็เอาใส่เอาผักคำพรใส่มานี่พวกผักเลี้ยงเอาใบบัวใส่เอาของบัวใส่เสร็จแล้วสุกแล้วน่าจะเป็นเสียจากนี่แกงเห็ดเจ๋มันย่ำย่างนึงเหมือนเอาอันนี้ไข่เดียวประเทศสเปนแล้วก็มันที่นี่มันพลังน้ำไข่มาทอดมีกระเพราภาษานี่ค่ะเสร็จแล้วอีกเมนูนึงค่ะ